นะคะเรามาถึงที่ธรรมศาสตร์แล้ววันนี้วันที่ 6 ตุลาก็คือยังเป็นพร้อมไม่เสร็จละอันนี้ก็คือเป็นว่าเป็นพวงหลีดที่เขาเอามาให้แบบว่าพี่ๆที่เขาอยู่ในช่วงนั้นที่เขาตายไปเนาะวันนี้สื่อมวลชนเยอะมากมันจะมีของคณะเราด้วยใช่เจอแล้วนั่นแหละอันนี้ก็คือวารสารสื่อมวลชนธรรมศาสตร์นะคะก็คือเราเอามาวางที่เนี่ยเลยก็คือข้างในก็ไม่มีอะไรเป็นนิทรรศการสุดจริงๆก็มีแหละคือต้องอ่านไม่คือจะถามว่าไม่มีอะไรมันไม่ได้เลยก็คือว่าก็มีแต่ของปีที่แล้วเหมือนมันจะเป็นแบบเอาชิ้นส่วนอะใช่จำลองแบบว่าเป็นเหตุการณ์ในตอนนั้นมาวางเขาเรียกว่าสถานที่จริงอ่ะตอนนี้ก็มีคนปาใส่อยู่ข้างหลังแต่เพราะว่าในมอมันปิดค้าก็คือไม่ให้มากอยู่มอก็ปิดมันเป็นความบังเอิญใช่ไหมมึงใช่ค่ะคือจริงๆอ่ะเขาอยากให้จัดแบบว่ามออยากให้จัดมากๆแต่แบบมันบังเอิญว่าต้องปิดมอเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องปรับปรุงสถานที่แล้วก็แบบเรื่องโควิดอะเนาะแบบว่ามันอันตรายแกก็เลยต้องปิดมอโควิดค่ะเป็นโควิดเขาเป็นห่วงเราอ่ะใช่เขาเป็นห่วงแย่เนาะแต่ว่าคอนเซ็ปต์ของธรรมศาสตร์ก็คือว่ารับใช้ประชาชนนะแต่ไม่กับโควิดไงแบบไม่ได้ไม่ได้จริงๆเราก็ต้องแบบพักงานบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเนี่ยจริงแบบค่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปใช่มึงคือสงฆ์อ่ะพูดได้นะแต่ถ้าพูดอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องพูดไม่เรียกว่าสงฆ์เรียกว่าผู้ชายโกนหัว ผู้ชายโกนหัวแล้วห่มผ้าเหลืองอันนี้คือข้างหลังก็เป็นปลาใสเดี๋ยวนะฉันดูก่อนว่าคนที่พูดอยู่ไหนอยู่ตรงนู้นผมคิดว่าไม่ยากเกินไปผมเชื่อมั่นปีที่แล้วเรารวบรวมรายชื่อเสนอหรือสร้างร่างรัฐธรรมนูญใหม่ซึ่ง13 วันเราได้แสนชื่อเราก็มาอยู่ที่สนามสุพัชชาใสไม่ใช่รวมพินินเราเล่นมุกไปเลยจริงๆตรงนี้ก็อยู่ที่สนามของธรรมศาสตร์ก็คือว่าแล้วก็อย่างที่เห็นแบบภาพก็คือตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาให้นักศึกษาตอนนั้นนะก็คือแบบเอามานอนเรียงกันตรงนี้ใช่ไหมเขาก็นอนเรียงกันแล้วก็แบบว่ายิงอ่ะดับเบิลช็อตไปเมื่อขีดเสียไปแล้วฟิล์ม1มันก็จะเป็นประมาณนั้นเดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆดีกว่าใช่คือลองคิดว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นตอนนั้นแล้วก็คือมีคนมานอนเรียงกันอย่างนี้จริงคือเหี้ยคือมันเป็นสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นอันไหนมันเป็นกระดาษอะไรเดี๋ยวดูดิมันมีค่าพี่เราไม่ลืมใครค่าพี่เราไม่ลืมแล้วไม่ใช่พี่เรานะเป็นพี่ ไม่ควรมีลายเซ็นใครฆ่าชีวิตคนได้จริงค่ะโหเป็นภาพเทียบกับเป็นภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าเราดูสควิดเกมเรารู้สึกว่ามันโหดร้ายอ่ะ มันมีสิ่งที่มันโหดร้ายกว่านี้อีกมึงแล้วมันมีการข่มขืนมั้ยใช่ไหมมันมีการแล้วมันเขาเรียกอะไรทรมานไม่ใช่ข่มขืนอย่างเดียวมันคือแบบเอาไม้เลยมันเสียบอันนั้นอะไรอย่างนี้มันแบบว่าเป็นเรื่องที่ไม่คิดว่าจะเกิดกับมนุษย์ได้มันแบบว่าเฮ้ยเป็นมนุษย์เหมือนกันเปล่าจริงจะถ่ายรูปป่ะก็เป็นกระดาษเต็มไปหมดเลยตรงนี้ลองคิดดูว่าตรงนี้มันเป็นคนเลยกระดาษตรงนั้นมันคือคนเลยนอนเกลื่อนกันอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่จริงๆไม่รับไม่ได้ว่ะก็ขอให้พี่ๆนะคะแล้วก็ทุกคนที่ได้โดนกระทำที่นี่ก็ขอให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีแล้วถ้าไปเกิดจริงๆเป็นเกิดเป็นคนก็อย่าเกิดที่ประเทศนี้ ไปเกิดที่ประเทศอื่นที่มันดีๆใช่ประเทศโลกที่1อ่ะอย่ามันเกิดประเทศนี้เลย
พี่หรอยังคนลุกไม่หายเลย ธนาธรมาไม่ทันอ่ะค่ะ ว้าวมีสินค้าด้วยเฮ้ยติดได้ดีอยู่นะคือแบบเปิด เสาอะไรอ่ะ เสาอีกา อ๋อ นี่ไม่ใช่อีกาจริงแต่คือเป็น อันนี้ อี เป็น กาสาว ไซส์ อ่ะใช่สนาม งดเท่ากับยังใช้อยู่ เอาไว้เรียน1 ถึง 2มาแล้ว ถ้าเก็บความรู้นิดนึงสาระมีอยู่จริง ไม่รู้ค่ะ ไม่ โดมธรรมศาสตร์อะโดมธรรมศาสตร์ อ่าฮะ มันสถาปัตยกรรมมันคือยังไงเอ่ยเล่าให้ฟังหน่อย อ๋อ มันทำอะไรเป็นลักษณะคล้ายๆเสาเอ้ยเสา ดินสอ เอาวิคำหยาบคัดเอาไปเอาทำไมนะ คืออะไรนะ โดมธรรมศาสตร์อะมันเป็นสถาปัตยกรรม คือเขาทำเป็นลักษณะเหมือนดินสอเขียน แล้วคือมันมีกี่ด้านนะ คือเหมือนจะไม่ได้ว่ามี8 หรือ 6 แต่ว่าหน้าต่างอ่ะมี 6 หน้าต่าง หลัก 6 ประการ อ่า ของคณะ คณะราษ ษ ฎรใช่ แล้วคือเดี๋ยว ถ้าเดินทะลุไปตรงเนี้ยถ้าเดินทะลุไปตรงนี้ ก็คือจะเป็นจานปีดีปะที่นั่งอยู่ตรงนั้นอะแล้วก็นั่งหันหน้าไปทางเจ้าพระยา มีความหมายของโดมมันเยอะกว่านี้เนาะ ธรรมศาสตร์อะก่อตั้งช่วงที่มันเป็นช่วง มีประเด็นสังคมเยอะ ใช่ มันอยู่ในหลายเหตุการณ์ แล้วคือมันเป็นช่วงเป็นผ่านจากการระบบหนึ่งมาระบบหนึ่งนึกออกปะแล้วคือการจะสร้างมีความหมายและสร้างนอกจากความเป็นศาสนากับกษัตริย์อะนอกจากเรื่องนี้ไปแล้วอะ ส่วนใหญ่เป็นแนวบริบทสังคมมากกว่า ก็คือจริงๆแล้วแทบทุกอย่างในนี้สามารถหยิบมาเล่าเรื่องได้หมดเลย ไหนกอย่านี้เล่ายังไง ย่าอันนี้นะคะก็คืออร่อยมากค่ะเมื่อเช้าลองชิมมาแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นโก ไหนเราเรียนวิชาอะไรสักวิชาแหละ 270 ภาพโกตรงเนี้ยกับมีศพตรงนั้นอะแปลว่าอะไร ไหนลองตีความนี้อะไรก็ได้ อาจจะเคยมีศพที่อาจจะเคยมีคนที่เคยโดนแขวนคอก็ได้ แต่ว่าจริงๆอีกในคิดว่าเขาน่าจะสื่อถึงแบบว่าทุกอย่างที่มันดูเป็นเรื่องเป็นที่เป็นอย่างโกเนี่ยอะไรเตะบอลเป็นอุปกรณ์กีฬาอย่างหนึ่งที่แบบรู้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่ากลับกลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสังหารคนได้เป็นแบบว่าเหมือนเป็นความสนุกอะเพราะฟุตบอลมันคือกีฬามันคือแบบ ใช่ โกมันก็คือแบบเป้าหมายอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วพอแบบมีศพมาอยู่ตรงเนี้ยมันเหมือนแบบว่าเรามองชีวิตคนแบบว่าดูเป็นเรื่องสนุกอะดูเป็นกีฬามากเลยเนาะอะไรเงี้ยคนที่เขาทำอะเหมือนแบบว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นตรงนี้คนแบบคนตอนนั้นคือเขาแบบเพลินในการแบบว่าฆ่าคนมากเหมือนเป็นฟิลว่าเรานั่งเมาแล้วเด็ดหญ้าก็เหมือนนั้นเลยแบบว่าคือทำเป็นเรื่องปกติมันจริงๆการฆ่าคนมันเป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้ใช่แล้วแบบมาอันนี้คือการตีความตามที่แบบว่าเรียนมาจริงๆอาจจะเขาอาจจะมาแปะไว้เฉยก็ได้ แต่ว่ามันเราเรียนมาแล้วก็ต้องตีความมองแล้วเป็นแบบเอสเตติกสักอย่างหนึ่งมองว่ามันมีความหมายเราเชื่อว่าทุกอย่างที่คนจัดงานทำที่ทำทุกอย่างตรงเนี้ยเซตขึ้นมามีความหมายหมดอยู่ที่คนจะตีความได้แต่เราว่ามันไม่เข้าถึงนะประมาณนึงนะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นอ่ะจริงๆมันมีความหมายของมันการที่จัดนู่นจัดนี่มันมีความหมายแต่ว่าอยู่ที่เราอยากจะตีความยังไงใช่ไหมแบบว่าฟังเสียงคาเราก็รู้สึกว่าคนลุกอ่ะจริงมันดูเป็นความแบบมันมีความวังเวงมีความแบบดาร์กอันนี้คือมันปอใช่ไหมคือถ้ามันเป็นอีกาเนี่ยมันจะไม่ใช่แล้วนะเราจะกลายเป็นร้านแม่มดแล้วนะถ้ามีอีกาเยอะขนาดนี้ถ้ามีอีกาอยู่คือจะเป็นดีแล้วนะก็เป็นเปิดวงเวทไปเลยสิป้าพระจันทร์นี่เป็นของอินเตอร์ใช่ปะส่วนใหญ่มืดจังคือเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่มันอย่างที่มีใครบอกว่าเป็นเรื่องที่จำไม่ได้แต่ก็ลืมไม่ลงไม่เป็นไรค่ะเพราะเราสวยเอาแล้วคือคนที่มาที่เนี่ยก็คือไม่ใช่แต่ว่านักศึกษาหรืออะไรเงี้ยนี่นะก็จะมีทุกคนอ่ะที่เขาแบบเขารำลึกถึงเรื่องนี้มันไม่ใช่งานมันอย่างที่บอกมันไม่ใช่งานแค่แบบว่านักศึกษาทำอะไรอย่างนี้มันเป็นงานที่ทุกคนอ่ะคาดหวังแล้วก็พร้อมที่จะมาระลึกถึงเรื่องนี้ด้วยกันมีคน6 ตุลาที่เขาเรียกกันมีแล้วมีทั้งคนหนุ่มสาวมีทั้งคนมีอายุแล้วอะไรเงี้ยทุกคนเขามีความรู้สึกเดียวกันว่ามันควรจะมารำลึกถึงให้กับคนตายแล้วก็เตือนใจกับสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่ด้วย
มีคนสำคัญมาเยอะมากเลย แต่ว่าเรามาไม่ทันเขา เรามาสาย แต่เดี๋ยวเขาน่าจะมาเรื่อยๆแหละมันมีตารางงานอยู่ไปดูได้ ใช่ก็เดี๋ยว ไม่แต่บอกมีงานตารางอันนี้คือไม่ได้ไลฟ์ด้วยนะแต่บอกว่ามีตารางงานอยู่ไปดูได้ แต่ไม่มีวันมาแล้วนะก็คือปีหน้าเลยคือปีหน้า ซึ่งคลิปนี้จะลงอีกทีคือตอนจบปี 4 ใช่ ไม่เราจะลงคลิปนี้ตอนที่เป็นประชาธิปไตยแล้ว แล้วจะได้ลงเหรออย่างนั้นนะเอ้า ก็คือไฟล์หาย เสีย ไป ไป แล้ แล้ว ว ค่ะอีดอก ไม่ถึงตอนนั้นนะก็อาจจะเลิกใช้ MP4 ไปใช้เป็นไฟล์อื่นแทน งงว่า แล้วเดินวนทำไมเนี่ย นั่นดิมันมีตรงอื่นอีก อ่ะเดี๋ยวขอ ก็มีแขกรับเชิญแล้วนะคะ ก็คือบีมว้า ขอดูหน่อยวันนี้ตาสวยไหมคะ ตรงนี้พี่ลุงอยู่นี่นี่ก็คือพี่ลุงกำลังนั่งทรงงานอยู่ทำไมอ่ะ งงว่ากันเลย ก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะเมื่อกี้เจอไฮโซลูกนัดใช่ไหมแล้วก็พี่เอมมี่แล้วแต่คือก็กำลังจะเข้าไปขอถ่ายรูปก็คือว่าพี่เข้าไปก่อน ก็คือไม่เรียกเพราะว่ากลัวแบบว่า ไม่อยากให้นี่ไงแต่มันเป็นแบบเข้าไหนอะเข้าไหนอะมันหลายคนเลยก็ แบบตอนที่เขาแบบนอนเรียนกันเขานอนเต็มสนาม ใช่มึงเห็นภาพนั้นไหมอะนั่นน่ะนอนแบบนั้นเลย แต่สนามมันกว้างมากเลยอ่ะ มึง ใช่ สนามตอนนั้นยังไม่มีหญ้าด้วยมันเป็นสนามดินด้วยรู้สึกว่า เป็นแบบก็มีหญ้าแต่แบบ เนี่ยมึงเขานอนอย่างเงี้ย เนี่ย เอ้ยเนี่ยเราเทียบอ่ะเนี่ยดูถือหน่อยดิอ่ะเนี่ยมันคือโซนเดียวกันใช่ไหมแล้วเขานอนอย่างงี้ ใช่เป็นมุมเดียวกันเลย อ๋อ นี่แต่ตอนกูเดินเข้ามาคือแบบกูหดหู่มากเลยอ่ะ พูดต่ออ่ะกูพูดเรื่องนี้ไม่จบสิว่าเจอไฮโซลูกงานแล้วก็พี่เอมมี่แล้วเมื่อกี้ก็เจอพี่ลุงใช่ไหมแต่ว่าก็เขากำลังทรงงานอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ไปขอถ่ายรูปเพราะว่าให้พื้นที่เขาอะไรอย่างนี้บอกไปเรื่อย รู้สึกว่าตอนที่เขาพูดว่าขอบคุณนะคะที่ไม่ทำตัวเหมือนเขารู้สึกว่าตกใจแล้วเพราะว่าอะไรกูอยู่อมทแต่ว่ากูก็เป็นแค่คนเล็กๆอันนั้นในอทว่าแบบไม่ได้สำคัญอะไรขนาด สำคัญทุกคนในธรรมศาสตร์ก็สำคัญหมดไม่ใช่ธรรมศาสตร์ทุกคนในประเทศนี้ที่มีแรงอยากจะขับเคลื่อนก็สำคัญทั้งนั้นเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพูดจบสวยๆแล้วคือที่จะพูดเมื่อกี้ก็คือว่าเข้าไปคุยกับพี่ลุงแล้วก็แล้วก็ขอบคุณเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกูรู้สึกว่าขนลุกว่ะกูรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้สู้นะเว้ยแล้วก็มันมีความแบบ ใช่คือตอนที่เราฟังเขาในสเปซฟังเขาในขับเฮาใช่ปะ คือเราเพิ่งเคยฟังเขาแบบจริงๆจังๆเว้ยเพราะว่าตอนนั้นที่แบบว่าเป็นปลาใสอันนั้นคือไม่ได้ตั้งใจฟังขนาดนั้นเพราะว่าเสียงมันแบบรบกวนเยอะแต่พอได้ฟังสเปซกับขับเฮารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่พูดดีมาก มีศิลปะในการพูดแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่มีความคิดมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมาก อยากตั้งใจมีความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนสิ่งนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอมีคนแบบนี้หลายๆคนมันทำให้ทุกคนอะปลุกใจให้ทุกคน กล้ามาพูด ใช่แล้วก็ออกที่จะแบบทำสิ่งนั้นมากขึ้นเลย ใช่ แล้วคือคุยกับเขาด้วยแบบแล้วเขาน้ำเสียงเขาทั้งสู้และทั้งเหนื่อยอ่ะนึกออกไหมซึ่งยังไงก็ถ้าใครได้ดูคลิปนี้ได้ดูก็แสดงว่ากูต้องตัดแล้วก็ลงใช่ไหมเป็นภาระไม่ใช่ใครได้ดูคลิปนี้ก็คือว่าอยากบอกว่าเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ออกมาสู้เคียงข้างกันอะไรเงี้ยเราต้องทำอะไรสักอย่าง คือรู้สึกว่าพี่เขาเป็นแบบนักศึกษาคนหนึ่งที่แบบกล้าที่จะแบบออกมาพูดแล้วก็ต่อสู้กับสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ ใช่ แล้วแบบมันถือว่าแบบมันเป็นจุดแบบเล็กๆที่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แบบยิ่งใหญ่ในแบบธรรมศาสตร์อะไรเงี้ย คือเขาก็ปีสูงแล้วแบบแล้วก็มันก็บางทีเขาก็ไม่ได้สอบ ผู้คนเยอะมากเลยคือแบบเฮ้ยฉันเป็นนักศึกษาฉันแบบต้องสอบมีเพิ่มจะต้องทำเล่นแต่ว่าคืออีรัฐบาลมันแบบไม่ดีไงคะเราจะไม่พูดคำหยาบเนาะว่ารัฐบาลจะไม่พูดจะพูดแค่ว่ารัฐบาลไม่ดีก็เลยทำให้แบบว่ารัฐบาลประเทศไหนมึงไม่รู้ประเทศไทยแหละอีดอกพูดไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวนี่มันถ้าเรากลัวก็มันก็จะกดเราค่ะเราต้องไม่กลัว เราก็จะกลัวต่อไปแล้ว ใช่บอกกันเดี๋ยวว่าอีนะอีดอกอย่าพูดคำหยาบค่ะbody shaming วันที่เชมมิ่งมันใช้กับคนหรือเปล่า อย่าด้อยค่ะเฮียค่ะมันใช้วันที่เชมมิ่งมันใช้กับคนไหมมึงใช่ อันนี้ส่วนหนังสืออันนี้เป็นเกตนิดนึงว่าไม่ว่าเราจะยืมหนังสือที่ศูนย์ ไม่ว่าเราจะยืมหนังสือที่ศูนย์ไหนนะคะเราก็มาสามารถคืนที่ศูนย์ไหนก็ได้เหมือนกัน
คือถ้าเกิดว่าสมมติว่าปูยืมที่รังสิตใช่ไหม ใช่ใช่ ก็มาคืนที่นี่ได้ ถ้ากูยืมที่มอเกษตรกูมาคืนที่นี่ได้ปะ ก็จะโดนด่า ก็ค่อยจะโดนด่าเฉย เราเมื่อเดี๋ยวนี้คือเราไม่ต้องเดินมายืมที่ห้องสมุดแล้ว เราสามารถเข้าไปที่เว็บโคฮะอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่านั่นแหละโคฮะ.tu library แล้วก็ จริงเหรอ ใช่แล้วก็กดจิ้มเลือกได้เลยมันแบบยืมข้ามห้องสมุดได้ อ๋อฉันนึกว่าแบบยืมที่ป่วยได้อะไรอย่างงี้ ได้ทั้งหมดเลยทุก อ๋อ สาขามันส่งมาให้ถึงบ้านเราเลยเว้ยแบบว่ารู้สึกว่าลำปางก็จะยืมได้เหมือนกัน ยืมจากลำปางได้ ฉันน่าสงสัยว่าเราต้องเดินไปไหนต่อเพื่อที่จะไปเยาวราชวะ คือเดินไม่มีจุดหมาย ไม่ก็เปิดแมปสิทุกใครทุกคนก็เปิดแมปดี เดี๋ยวเปิดไม่เป็นไร เอา ไม่แบบว่าลำปางคนเขาชอบไปอ่านหนังสือกันพวกประวัติศาสตร์ล้านนาอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรปวดเฉยๆว่ากูรู้ว่ามันมี อ๋อเขารู้เฉยเอ้า เขารู้เฉย เขารู้เฉยงง ซึ่งเป็นความรู้ที่ไม่ต้องรู้ก็ได้ รู้ทำไม ไปเดิน โอเคทางนี้ สุดท้ายเราก็ได้ที่ทางแล้วว่าเราต้องเดินไปตรงไหน จะบอกว่าร้อนมากค่ะ จริง เอือดค่ะอะไรนะ ลุงคะขายนี่นะ อ๋อ แป๊บนึงนะคะดูก่อนว่ามีตังค์ป่ะมีเอาขวดสิ ไม่ก็เดี๋ยวเราเดินออกไปข้างหน้า แป๊บซี่ค่ะ หลอดไม่ต้องนะนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็คือหน้าธรรมศาสตร์ไม่ใช่หน้าธรรมศาสตร์จริงๆมันต้องเป็นพอร์ตสนามหลวงแล้วเขาก็เอาแบรีเออร์มากั้นใช่ไหมคอนเทนเนอร์มากั้นซึ่งกั้นทำไมอ่ะ กั้นทำไมอ่ะ กั้นทำไม ก็สงสัยว่าจะกั้นทำไม แม่พอที่ไปอ่านป้ายมาสาเหตุที่เขากั้นเพราะอะไรรู้ไหมไม่ได้ ฟ้าผ่าเมื่อกี้อ่ะ สาเหตุที่เขากั้นอ่ะเขาเขียนติดป้ายไว้ว่า เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ก็เลยต้องทำการกั้นไว้ ซึ่งมันเกี่ยวอะไรกับโควิด สารแน่อะเราอะคือตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เยาวราชแล้วก็คือว่ามาเยาวราชอะ3 ครั้งฝนตก2 ครั้งเลยคือเวรมากนี่ฝนก็ตกอยู่ตอนนี้กำลังรอเพื่อนมา ก็ตอนนี้นะคะเราเพิ่งไปจากไป ไปเยาวราชมาซื้ออะไรมาบ้าง อุ้ยน้ำของเวอร์ ซื้ออะไรมา แตงโมปั่นแล้วก็เกี๊ยวกุ้งผสมหมูค่ะ โอเคค่ะส่วนเราก็ซื้อขนมปังนะคะ เราจะไปไหนนะ ไม่บอกหรอก โอเค เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะคำถามที่ 15 อันนี้คนกำลังจะไปไหนครับ ไปไหนก็ได้ ไม่บอกหรอก เหมือนใครอ่ะ เหมือนใคร มี อ่ะ ถามอีกไหมอ่ะ เป็นไอ้นี่หรือเปล่านิตยสารอันนี้ป้ามือแพรว เออ มานิตยสารแพรวตอนนี้เรากำลังจะไปกลับหอกัน ซึ่งไม่รู้ว่าจะไปทางไหน